เคล็ดลับข้อที่ 6ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่วันนี้ข้าจะปลดเปลื้องคราบเก่าๆที่เกลื่อนกลังทุกทรมานมานานแสนนานจากร่องรอยความเจ็บช้ำความล้มเหลวข้าจะสลัดบาดแผลความล้มเหลวและต่ำต้อยออกไปจากร่างกายและจิตใจของข้าให้หมดสิ้นไปวันนี้ข้าจะเกิดใหม่ข้าจะเด็ดผลพวงองุ่นแห่งปัญญาญาณกลืนเมล็ดแห่งความสำเร็จลงไปให้เกิดปัญญาข้าจะไม่เดินตามซากปรักหักพังของคนล้มเหลวธรรมชาติไม่ได้สร้างข้ามาเพื่อทนทรมานกับความเจ็บปวดชีวิตของข้าก็ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทนทรมานกับความล้มเหลวเช่นกันในอดีตข้าเคยยอมรับมันแต่นับตั้งแต่วันนี้ข้าจะปฏิเสธมันข้าจะไม่ยอมรับการมีชีวิตแบบต้นหอมที่อ่อนแอแต่ข้าจะมีชีวิตแบบต้นโอ๊กที่ยิ่งใหญ่กว่าเหล่ามวลไม้ข้าจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดินข้าจะเดินทางเข้าสู่เส้นทางของความมั่งคั่งสุขสันต์และร่ำรวยข้าจะต้องฝึกฝนศิลปะแห่งความอดทนเพราะลีลาของธรรมชาติไม่เคยรีบเร่งต้นโอ๊กกว่าจะใช้เวลาให้เติบใหญ่กว่าใครๆต้องใช้เวลาหลายปีแต่ต้นหอมใช้เวลาเพียง9 สัปดาห์เติบโตแล้วก็ร่วงโรยอย่างรวดเร็วที่ผ่านมาข้าจะถือว่าความผิดพลาดเป็นบันไดขั้นต้นของการริเริ่มข้าจะกอบเก็บบทเรียนที่ล้ำค่าถ้าข้าไม่เคยล้มข้าจะเรียนรู้ได้อย่างไรว่าการลุกขึ้นยืนอย่างสง่างามนั้นเป็นเช่นไรคนส่วนใหญ่ที่ล้มเหลวเพราะไม่รู้จักสร้างกำลังใจที่เข้มแข็งยอมเป็นทาสของความอ่อนแอและมองโลกในแง่ร้ายความล้มเหลวเป็นความไร้ความสามารถของมนุษย์ที่ไม่สามารถที่จะบรรลุเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ความล้มเหลวคืออุปนิสัยที่เลวอุปนิสัยที่เลวคือประตูที่ไม่ได้ลงกลอนเอาไว้ประตูนี้จะเปิดไปสู่ความล้มเหลวเมื่อประตูที่ไม่ได้ลงกลอนทุกคนจะก้าวไปสู่ได้ง่ายๆตรงข้ามกับความสำเร็จความสำเร็จเกิดจากอุปนิสัยที่ดีคนที่มีอุปนิสัยที่ดีเปรียบเสมือนกุญแจสู่ความสำเร็จแต่ทุกคนจะไม่สามารถรักษากุญแจแห่งความสำเร็จไว้ได้เพราะมันจะคอยหลีกหนีจากคนอ่อนแอและมีอุปนิสัยที่เลวกฎข้อแรกที่ข้าจะต้องยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดก็คือข้าจะสร้างอุปนิสัยที่ดีขึ้นมาและจะเป็นทาสของมันตลอดไปข้าจะเริ่มฟังกฎเกณฑ์ข้อที่ 6อย่างตั้งใจทั้งยามเช้ายามเย็นและก่อนนอนให้แนวความคิดและกำลังใจซึมซับเข้าสู่ร่างกายและจิตใจของข้าถ้อยคำที่ข้าได้ยินจะค่อยๆซึมซับเข้าสู่ส่วนเร้นลับของจิตใจแล้วข้าจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงชีวิตของข้าในทางที่ดีขึ้นข้าจะตื่นขึ้นมาด้วยความกระตือรือร้นแล้วมีชีวิตชีวาอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนความเข้มแข็งให้จิตใจจะเพิ่มพูนขึ้นความปรารถนาจะเกิดความหวาดกลัวจะค่อยๆมาลายไปอุปนิสัยใหม่ที่ดีจะค่อยๆเกิดขึ้นข้าจะฟังซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วปฏิบัติตามจนกลายเป็นความรื่นรมที่ได้กระทำนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ข้าจะตั้งสัตย์ปฏิญาณกับตัวเองว่าไม่มีอะไรจะมาเหนี่ยวรั้งความเจริญงอกงามของชีวิตใหม่ของข้าอีกต่อไปข้าจะฟังและปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ข้อที่ 6ทุกๆวันจนครบ7 วันนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าจะไม่ยอมเสียเวลากับความล้มเหลวข้าจะเกินกินเมล็ดผลแห่งความสำเร็จให้เติบใหญ่ในร่างกายและจิตใจของข้าข้าจะสลัดคราบเก่าๆให้กลายเป็นเพียงเศษเท่าธุลีข้ากำลังจะไปยืนทรนงอย่างมั่นใจพร้อมอุปนิสัยที่ดีในหมู่คนที่ประสบความสำเร็จวันนี้ข้าจะเป็นคนใหม่ชีวิตใหม่
เคล็ดลับข้อที่7ข้าจะทักทายทุกคนด้วยความรักจากดวงใจนี่คือความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดข้าจะต้องเรียนรู้ศิลปะของความรักข้าจะทำให้ความรักกลายเป็นอาวุธที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจนไม่มีผู้ใดต้านทานพลังของมันได้เหตุผลของข้าคนอาจจะโต้แย้งคำพูดของข้าเขาอาจจะไม่เห็นด้วยการแต่งกายของข้าเขาอาจจะหมั่นไส้ใบหน้าของข้าเขาอาจจะปฏิเสธแต่นับแต่นี้ต่อไปข้าจะใช้ความรักหลอมละลายดวงใจทุกดวงเปรียบเสมือนแสงทองอันเรืองรองและอบอุ่นที่แทรกซึมผ่านดวงใจอันแข็งกระด้างให้อ่อนนุ่มข้าจะสร้างความรักให้เกิดกับทุกสิ่งข้าจะรักดวงตะวันเพราะมันให้แสงสว่างแก่ชีวิตและโลกมนุษย์ข้าจะรักสายฝนเพราะมันให้ความชุ่มฉ่ำและฉลางจิตใจข้าจะรักแสงสว่างเพราะมันทำให้ข้าได้เห็นหนทางข้าจะรักความมืดมิดเพราะมันช่วยข้าเห็นความสวยงามของเหล่าดวงดาวบนฟ้ากฟ้าข้าจะยินดีกับความสุขเพราะมันทำให้ข้าหัวใจพองโตและเกิดกำลังใจข้าจะทนกับความเศร้าเพราะมันเปิดจิตใจของข้าออกมารับรู้ความจริงข้าจะต้อนรับกับอุปสรรคเพราะมันเป็นสิ่งท้าทายให้ข้าได้ก้าวผ่านข้าจะทำดีกับศัตรูเพื่อที่พวกเขาจะหันมาเป็นเพื่อนข้าข้าจะให้กำลังใจผองเพื่อนพวกเขาจะกลายเป็นพี่น้องข้าข้าจะรักคนทะเยอทะยานเพราะเขาสร้างแรงบันดาลใจให้ข้าข้าจะรักคนล้มเหลวเพราะพวกเขาจะเป็นเครื่องเตือนสติแก่ข้าไม่ให้พลาดพลั้งซ้ำแล้วซ้ำเล่าเมื่อข้าจะกล่าวด่าคนอื่นข้าจะขบปลายลิ้นของตนเองแต่ข้าจะกล่าวสรรเสริญจากใจจริงข้าจะตะโกนก้องข้าจะรักตัวเองรักผู้อื่นทักทายผู้อื่นด้วยความรักเหมือนกับเหล่ามวลวิหกสายลมท้องทะเลและธรรมชาติล้วนก่อให้เกิดความหฤหันแก่ชาวโลกข้าจะยิ้มและพูดคุยข้าจะถนอมร่างกายของข้าด้วยความบริสุทธิ์และจริงใจข้าจะไม่ปล่อยจิตใจของข้าถูกดูดด้วยความชั่วร้ายและสิ้นหวังข้าจะยกระดับจิตใจของข้าขึ้นมาด้วยการเปิดประตูสู่ความเป็นมิตรด้วยความอบอุ่นข้าจะทักทายทุกคนด้วยรอยยิ้มและความรักจากดวงใจข้ากำลังจะก้าวสู่ประตูแห่งความสำเร็จนับตั้งแต่วันนี้ข้าจะทักทายทุกคนด้วยรอยยิ้มและความรักจากดวงใจข้ากำลังจะก้าวไปสู่ประตูอันเรืองรองประตูทองแห่งความสำเร็จและนี่เป็นเคล็ดลับข้อที่8ข้าจะไม่ยอมแพ้แต่ข้าจะพยายามจนกว่าจะประสบความสำเร็จนับตั้งแต่นี้ต่อไปข้าจะตระหนักอยู่เสมอว่าชีวิตของข้าจะถูกตรวจสอบอยู่เสมอทั้งด้านความรุ่งเรืองและความล้มเหลวข้าไม่ได้เกิดมาในโลกนี้อย่างผู้ปราชัยพ่ายแพ้ตลอดกาลสายเลือดของข้าจะไม่ต้อนรับความล้มเหลวเพราะมันคือสิ่งชั่วร้ายที่ทำให้ชีวิตตกต่ำข้าจะไม่ร้องไห้ให้กับโชคชะตาไม่เอายิ่งอย่างกับพวกร้องไห้โอดครวญกับโชคชะตาข้าจะไม่ยอมให้มันเป็นโรคติดต่อมายังข้าโรงฆ่าสัตว์แห่งความล้มเหลวไม่ใช่ชะตากรรมของข้า
วัลแห่งชีวิตอยู่ที่บั้นปลายของความพยายามไม่ได้อยู่ที่จุดเริ่มต้นแม้ข้าไม่รู้ว่าจะต้องก้าวอีกสักกี่ก้าวจึงจะประสบความสำเร็จแต่ข้าจะต้องก้าวต่อไปแม้ว่าจะต้องก้าวผ่านความบอบช้ำและความล้มเหลวก็ตามในที่สุดข้าก็เชื่อว่าจะต้องพบกับความสำเร็จที่ซ่อนอยู่ระหว่างทางที่ข้าก้าวผ่านด้วยความพยายามและทำให้สิ่งที่ถูกต้องข้าจะท่องและบอกตัวเองทุกๆวันว่าความพยายามในแต่ละวันเปรียบประดุจมีดที่ฟาดฟันโค่นต้นไม้ใหญ่มหึมาแม้การฟันครั้งแรกจะไม่มีผลอะไรแต่ฟันต่อๆไปอย่างต่อเนื่องในที่สุดข้าจะต้องโค่นต้นไม้ต้นนั้นได้ความพยายามของข้าในแต่ละวันก็เช่นกันข้าจะพยายามเฉกเช่นหยดน้ำฝนที่กัดก้อนหินและขุนเขาจนถูกกร่อนปลูกพยายามขนดินทีละเม็ดเพื่อสร้างรังใหญ่มหึมายิ่งท่าที่สร้างปราสาทหรือพีระมิดจากการวางอิฐหรือหินทีละแผ่นลมหายใจของข้าจะไม่มีคำว่าแพ้จิตใจของข้าจะไม่ต้อนรับกับคำว่าทำไม่ได้ไม่ไหวล้มเหลวสิ้นหวังมันเป็นถ้อยคำของคนโง่เขลาบาปัญญาและสิ้นคิดข้าจะมุ่งมั่นและอดทนสร้างกำลังใจให้แข็งแกร่งต่ออุปสรรคและขวากหนามข้าจะไม่ยอมปล่อยให้วันใดสิ้นสุดลงด้วยความล้มเหลวเมื่อคนอื่นหยุดดิ้นรนข้าจะเริ่มและเก็บเกี่ยวผลพวงของความสำเร็จในวันพรุ่งนี้ข้าจะไม่ยอมให้ความล้มเหลวในอดีตมาเป็นเครื่องบั่นทอนกำลังใจข้าเมื่อชีวิตมีทั้งดีและร้ายข้าจะทักทายตะวันของวันใหม่ด้วยความเชื่อมั่นว่าจะต้องมีวันที่ข้าหวังในชีวิตข้าจะต้องเชื่อว่าเมื่อข้าทนเดินผ่านทะเลทรายที่ร้อนแรงแล้วในไม่ช้าข้าจะพบกับหญ้าที่เขียวชอุ่มและพันไม้ที่เจริญงอกงามและชุ่มฉ่ำข้าจะจำใส่ใจว่าตราบใดที่ข้ามีลมหายใจข้าจะต้องผ่านความพ่ายแพ้สู่ชัยชนะอันยิ่งใหญ่ที่รออยู่เบื้องหน้าข้าจะพยายามจนกว่าข้าจะประสบความสำเร็จคือผู้ยิ่งใหญ่ที่จะต้องเพิ่มคุณค่าและหารายได้ให้กับตนเองทุกคนมีทั้งข้อดีและข้อเสียข้าจะพยายามลดจุดเสียและปมด้อยของตัวเองให้ค่อยๆหมดไปพร้อมกับค้นหาจุดดีของตัวเองและนำจุดเด่นจุดดีของตัวเองออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองข้าจะใช้1 สมองและ2 มือของข้าให้เกิดประโยชน์และก้าวไปข้างหน้าถ้าข้าเป็นพ่อข้าจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับตนเองและคนอื่นปรับปรุงและขัดเกลาคำพูดให้ไพเราะรื่นหูเพื่อการขายสินค้าของข้าเพิ่มพูนขึ้นข้ารู้ดีว่าหลายคนที่ประสบความสำเร็จและมั่งคั่งด้วยการพูดที่ยอดเยี่ยมและสร้างเสน่ห์จากคำพูดข้าจะปรับปรุงกริยาท่าทางของตนเองให้นุ่มนวลและสง่างามเพราะมันคือเสน่ห์ดึงดูดผู้คนวันนี้ข้าจะเพิ่มคุณค่าตัวเองอีก1 เท่าตัวตราบใดที่ดวงตะวันทอแสงให้ความอบอุ่นแก่ต้นไม้ใบหญ้าและเหล่าเพื่อนมวลมนุษย์เพื่อให้เจริญงอกงามและเติบโตข้าจะฟังข้อความจากเทพมวลนี้เพื่อทอฝันของข้าให้กลายเป็นความจริงวันนี้ข้าจะทำทุกอย่างให้ดีกว่าวันวานข้าจะเปลี่ยนปลายขุนเขาของความสำเร็จให้สูงขึ้นพรุ่งนี้
ข้าจะเปลี่ยนป่าให้สูงขึ้นอีกข้าจะไม่แข่งขันกับคนอื่นเพราะข้าถือว่าการทำให้ดีกว่าที่ตัวเองเคยทำมานั้นถือว่าเป็นสุดยอดข้าจะเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าข้าเพียงเมล็ดเดียวเมื่อถูกปลูกหว่านลงดินเมื่อได้รับน้ำพรวนดินมันจะเติบโตสร้างข้าวได้ตั้งหลายร้อยเมล็ดเมื่อปลูกเป็นต้นมันทวีคูณขึ้นอีกเป็นร้อยเท่าแล้วเมล็ดผลได้เกือบทั่วทั้งโลกแล้วตัวข้าก็เปรียบเสมือนข้าวหนึ่งเมล็ดที่จะต้องเติบโตและเพิ่มคุณค่าให้ตัวเองข้าจะไม่จมปลักอยู่กับอดีตที่ล้มเหลวแล้วไร้สาระข้าจะต้องเป็นนายเหนืออารมณ์ของตนเองขจัดนิสัยที่เลวและอ่อนแอออกไปความคิดที่เข้มแข็งจะต้องชนะความฟุ้งซ่านข้าจะต้องเข้มแข็งก่อนที่จะถูกจับเป็นเฉลยของความโศกเศร้าข้าจะต้องเผชิญกับเวลาที่จะต้องดิ้นรนเพื่อต่อสู้และก้าวไปข้างหน้าอย่างสม่ำเสมอความสิ้นหวังและความโศกเศร้าจะผลักดันให้ข้าล้มลงแต่ข้าจะไม่มีวันเป็นทาสของความสิ้นหวังข้าจะไม่ตัดสินใจจากการพบปะเพียงครั้งเดียวข้าจะฝึกฝนหัดระงับความโกรธรักความไม่มีเหตุผลข้าจะเป็นนายของอารมณ์ชั่วร้ายวันนี้ข้าคือผู้ลิขิตชะตาชีวิตให้ตนเองข้าจะลิขิตให้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่จะต้องเพิ่มคุณค่าให้กับตนเองเมื่อข้ากลัดกลุ้มข้าจะร้องเพลงเมื่อข้าเศร้าโศกข้าจะร้องเมื่อข้าเหนื่อยหน่ายข้าจะมุ่งมานะทำงานให้หนักขึ้นถ้าข้าเชื่อมั่นจนเกินเหตุข้าจะนึกถึงความล้มเหลวที่ผ่านมาข้าจะหาโอกาสพูดคุยกับพ่อค้านักขายที่ประสบความสำเร็จเรียนรู้สิ่งที่ดีจากพวกเขาแล้วนำมาปรับปรุงตนเองด้วยอารมณ์แจ่มใสและหัวเราะให้กับลูกข้าจะไม่ปล่อยตัวเองเคร่งเครียดจนเกินไปเพราะข้ารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างย่อมผ่านไปแล้วใหญ่ข้าต้องมาวิตกให้มากเกินไปเพราะมันรังแต่จะทำลายตนเองข้าจะแต่งแต้มสีสันของวันนี้ด้วยเสียงหัวเราะข้าจะหัวเราะกับความล้มเหลวแล้วลุกขึ้นยืนสู้ใหม่ในไม่ช้ามันจะอันตรธานไปในเมฆแห่งความฝันไม่ใหม่ข้าจะหัวเราะให้กับความสำเร็จแล้วมันก็จะเป็นจริงข้าจะหัวเราะกับความชั่วร้ายแล้วมันจะมาลายหายไปข้าจะไม่พูดกล่าวถ้อยคำที่เชื่อเฉือนและทำร้ายจิตใจผู้อื่นแต่ข้าจะเปล่งวาจาที่เปี่ยมไปด้วยมิตรไมตรีข้าจะฟังและจดจำให้ขึ้นใจแล้วนำไปปฏิบัติแล้วมันจะเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดประดุจของขวัญจากสวงสวรรค์ข้าคือผู้ยิ่งใหญ่ที่จะต้องเพิ่มคุณค่าและหารายได้ให้กับตนเองข้าจะมีความสุขข้าจะต้องเดินในกลุ่มของคนที่ประสบความสำเร็จให้ได้เป็นเคล็ดลับข้อสุดท้ายเคล็ดลับข้อที่10ข้าจะตั้งเป้าหมายให้ชีวิตไม่ผัดวันประกันพรุ่งแต่จะลงมือทำในอดีตข้าเคยตกเป็นทาสของอารมณ์อ่อนแอขาดเป้าหมายและการวางแผนที่ดีให้ชีวิตปล่อยให้ชีวิตล่องลอยและเวียนวนอยู่กับการเสียเวลากับสิ่งไร้สาระไม่เกิดประโยชน์อะไรให้ชีวิตในทางสร้างสรรค์เลยทำให้ชีวิตของข้าไม่เคยมีเงินและทรัพย์สมบัติอะไรทั้งสิ้น
บัดนี้ข้าจะตั้งเป้าหมายให้ชีวิตของข้าจะตั้งเป้าหมายแต่ละวันแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนตลอดจนเป้าหมายรายปีข้าจะพิจารณาจากสิ่งที่ข้าทำได้ดีที่สุดในอดีตแล้วทวีคูณมันขึ้นไปข้าไม่สนใจหรอกว่าจะมีคนอื่นมานินทาว่าร้ายว่ามันสูงจนเกินไปเพราะถ้าหากว่าเป้าหมายของข้าอยู่ที่ดวงดาวบนฟากฟ้าแม้ว่าข้าจะเล็งหอกออกไปแล้วพุ่งไปถูกนกอินทรีที่กำลังโบยบินก็ยังจะดีกว่าข้าตั้งเป้าหมายไว้เพียงนกอินทรีแล้วพุ่งไปโดนแต่ก้อนหินแม้มันจะมีอุปสรรคแต่ข้าก็จะไม่ท้อถอยสูญเสียความตั้งใจกลางคันแม้มันจะหกเขมรตีลังกาข้าก็จะใช้สองขาของข้ายืนจัดลุกขึ้นมาใหม่เพราะข้าเชื่อว่ามนุษย์ทุกผู้ทุกนามจะต้องเคยล้มมีเพียงไส้เดือนเท่านั้นที่ไม่เคยล้มข้าไม่ใช่ต้นทองข้าไม่ใช่สิ่งอื่นแม้คนอื่นจะสร้างทำโดยดินเดียวแต่ข้าจะขอเป็นผู้สร้างปราสาททองของข้าขึ้นมาข้าจะเพิ่มความกระตือรือร้นให้สูงขึ้นเสมอแม้เส้นทางข้างหน้าจะมีความหนาและยังมีอีกยาวไกลก็ตามแต่ข้าจะต้องคว้าชัยให้ถึงดวงดาวข้ารู้ดีว่าการผลัดวันประกันพรุ่งจะทำให้ข้าล้าหลังการเชื่อในอำนาจฝ่ายต่ำที่ทำให้เกิดความกลัวเกิดความไม่มั่นใจข้าจะต้องพิชิตความกลัวให้ได้เมื่อข้าใคร่ครวญไตร่ตรองอย่างดีแล้วข้าจะลงมือทำทันทีโดยไม่ลังเลข้าจะประกาศสิทธิชีวิตของข้าเองข้าจะย้ำไปในที่ที่คนล้มเหลวหวาดกลัวข้าจะทำงานเมื่อผู้ล้มเหลวต้องการจะพักผ่อนข้าจะตั้งเป้าหมายให้ชีวิตไม่ผัดวันประกันพรุ่งและลงมือทำข้าจะท่องข้อความนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกระทั่งมันฝังแน่นกลายเป็นนิสัยที่ดีติดตัวข้าและให้มันฝังแน่นและตราตรึงชิดลมหายใจของข้าจะตั้งเป้าหมายให้ชีวิตไม่ผัดวันประกันพรุ่งแต่จะลงมือทำณบัดนี้